พิซซ่าหน้าแบคอนน่ากินมากๆเลยค่ะคุณพ่อซื้อมาให้หนูกินจริงๆเหรอคะอ้าวมีพิซซ่าก็ต้องกินพิซซ่าสิลูกแต่ว่าของหนูน่ะเป็นพิซซ่าเซเว่นนะลูกของโปรดหนูไม่ใช่เหรอปิ่นมุกอ่ะกินเลยลูกนี่พ่อจะให้หนูกินอันนี้จริงๆเหรอคะเอ้าก็หนูเป็นพี่ไงหนูก็ต้องกินอันนี้ดิงั้นแสดงว่าทั้งหมดนี้ก็ของหนูใช่ไหมคะใช่แล้วลูกของหนูหมดเลยถาดนี้ลูกว้าวเอ๊ะทำไมพ่อนานมาจังเลยอ่ะหรือว่าพ่อลืมเราแล้วพ่อไม่ลืมเราหรอกพ่อรักเราจะตายเธอแน่ใจเหรอว่าพ่อรักเธอรักสิก็พ่อสัญญาไว้แล้วว่าจะรักเราทั้งสองคนให้เท่ากันมาแล้วพิซซ่าก็มีลูกเห็นใบหยกบอกว่าอยากกินไงลูกเร็วแล้ววะคุณพ่อซื้อมาให้หนูกินจริงๆเหรอคะอ้าวมีพิซซ่าก็ต้องกินพิซซ่าสิลูกแต่ว่าของหนูน่ะเป็นพิซซ่าเซเว่นนะลูกของโปรดหนูไม่ใช่เหรอปิ่นมุกอ่ะกินเลยลูกนี่พ่อจะให้หนูกินอันนี้จริงๆเหรอคะเอ้าก็หนูเป็นพี่ไงหนูก็ต้องกินอันนี้ดิงั้นแสดงว่าทั้งหมดนี้ก็ของหนูใช่ไหมคะใช่แล้วลูกของหนูหมดเลยถาดนี้ลูก400บาทลูกว้าวขอบคุณค่ะพ่อว้าวโอ้พิซซ่าหน้าแบคอนน่ากินมากๆเลยค่ะว้าวอร่อยคุณพ่อไม่กินเหรอคะกินเลยลูกพ่อซื้อให้ลูกคนเดียวเลยลูกหนูขอกินด้วยได้ไหมคะกินอะไรเป็นพี่ก็ต้องแบ่งให้น้องกินบ้างดิของน้องของตัวเองก็มีแกกินเลยเรื่องนี้สนุกจริงๆเลยลูกใช่ค่ะตลกด้วย คุณเอาว่าไงคุณฉันรู้หมดแล้วนะว่าคุณรักลูกไม่เท่ากันน่ะอะไรอะคุณก็เพราะว่าลูกน่ะไปนั่งร้องไห้อยู่ข้างบ้านเพียงเพราะว่าคุณซื้อพิซซ่าแล้วไม่แบ่งให้ลูกกินน่ะผมก็ซื้อพิซซ่าให้ลูกแล้วไงพิซซ่าเซเว่นห่อละ10บาทนะคุณมันก็อร่อยพอๆกับพิซซ่าถาดละ400แล้วคุณไหนคุณบอกว่าจะรักลูกให้เท่ากันไงแต่นี่คุณก็ทำเหมือนเดิมอ่ะใบหยกพ่อเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอลูกใช่ค่ะพ่อรักลูกไม่เท่ากันอ่ะผมขอโทษนะคุณผมเป็นแบบเดิมอีกแล้วปิดมุกพ่อขอโทษนะลูกนะพ่อทำตัวแย่ๆเหมือนเดิมเลยครั้งนี้พ่อขอสัญญานะลูกว่าพ่อจะรักลูกและรักใบหยกให้เท่ากันยกโทษให้พ่อได้ไหมลูกค่ะพ่อหนูยกโทษให้ค่ะดีแล้วล่ะคุณอีกแล้วสินะ